เอาจริงๆพี่ว่าครั้งแรกของพี่เจ็บไหมพี่เจ็บ Strive ที่แบบตอนวัยรุ่นมันเป็น100อะตอนนี้พี่ว่ามันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เท่าไหร่ก็เท่าเดิมนะยังไม่เคยมีกับฝรั่งเลยเหรอเลยเป็นตำรวจเป็นเลขาเป็นนักเรียนเกาหลีนักเรียนญี่ปุ่นเป็นมาหมดเหรอวะมีผู้ชายฉันคนหนึ่งเพื่อนฉันเป็นฝรั่งเขาชอบเธอเขาพยายามจะจีบเธอHello and welcome to Kian มันต้องขนาดนั้นเลยใช่ไหมแล้วยังไม่ทันได้พูดพี่ขำทำไมอ่ะหนูกำลังบิวอารมณ์นะคะ5 4 3 I can't teach you เกินไปอ่ะมันคือชื่อรายการนะคะมันเป็นอย่างนี้นะมันต้องทำแบบสำเนียงแบบนั้นด้วยป่ะต้องทำแบบพูดเป็นกิมมิกไปแล้วต้องแบบเพราะว่าพูดธรรมดามันไม่ได้ feel คนดูก็แบบคนดูเหนื่อยละแล้วก็พิธีกรก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะเพราะต้องใช้การหายใจเยอะมากโอเคค่ะยินดีต้อนรับพี่นิวเคลียร์ค่ะเย้อย่างนี้ดิฉันไปออกรายการพี่นิวเคลียร์มาแล้วนะคะสามารถไปติดตามตรงนี้ได้เลยคือจะบอกว่าเราคุยเรื่องเซ็กส์ตรงนั้นมาแล้ววันนี้ก็เลยเป็นการชวนกลับมากลัวเลยอ่ะเพราะว่าถามนางเยอะมากเธอไม่ต้องกลัวที่นี่เข้าใจดีเขาแค่ถามเรื่องเซ็กส์เองเป็นเรื่องที่ธรรมชาติที่สุดในโลกอยากให้บอกความรู้สึกของครั้งแรกของยูความรู้สึกเป็นดีพี่รู้จริงๆพี่ว่าครั้งแรกของพี่เจ็บไหมพี่เจ็บไม่เพราะเราอยากใช่ไหมมันก็คงมีอารมณ์ร่วมมั้งใช่แล้วฉันจะบอกนะเมนส์หลายคนยิ่งประเทศไทยต้องคิดว่าครั้งแรกของคนต้องเจ็บไม่จำเป็นไม่เจ็บจ้าส่วนมากอะถ้าเกิดคนไม่มีอะไรอะครั้งแรกคนจะตื่นเต้นแล้วมันจะเกรงแล้วพอมันเกรงอะมันจะหดตัวมันจะแบบแล้วมันจะรู้สึกแบบไม่จอยอะแต่การที่เราอยากมีไปด้วยเนี่ยมันก็ทำให้เรา relax ขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยฉันบอกเลยนะไม่จำเป็นว่าครั้งแรกต้องเจ็บสามารถเกิดขึ้นได้แต่มันไม่จำเป็นต้องเป็นทุกครั้ง that's one เราว่าผู้ชายอะต้องมีส่วนช่วยเยอะมากเลยนะคุณมาถึงคุณเจอครั้งแรกก็เก่งเลยเหรอคุณเจอแบบอะไรเลยเหรอมันก็ต้องทำให้เรามีอารมณ์ร่วมไปด้วยก่อนให้เราไม่เกรงให้เราผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่มาถึงใส่เลยแม่งก็ช็อกเกรงครั้งแรกตายพอดีนี่ก็ไม่ถูกใช่ไหมล่ะแปลว่ามีการแบบ foreplay ที่ดีมันก็ต้องดีแหละตอนนี้กับตอนนั้นอะถ้าเกิดนับถึงแบบ sex drive ที่แบบตอนวัยรุ่นมันเป็น100อะตอนนี้พี่ว่ามันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เท่าไหร่ก็เท่าเดิมนะเธอ sex drive เยอะใช่ไหมเราว่ามันเป็นเรื่องปกติเรื่องเซ็กอะเรามันเป็นกิจกรรมที่เราชอบเหมือนกันเราชอบแบบถ้าแฟนเราคบใครถ้าเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เราคบไม่ได้เซ็กส์เป็นเรื่องสำคัญในความสัมพันธ์ใช่ช่วงของหลายๆคนเลยแหละถ้าเกิดมีเดือนละครั้งนี่คือไม่ไหวไม่ได้แรง1 อาทิตย์ต่อครั้งล่ะ1 อาทิตย์ต่อครั้งล่ะได้อันนี้โอเคเราไหวขั้นต่ำก็แบบมันก็เป็นกิจกรรมอย่างนึงคือแบบโอเคอาจจะไม่ต้องแบบใช้เวลานานก็ได้แต่คือมันควรจะมีแล้วพี่มีวิธีการสกิดยังไงถ้าเกิดเราเป็นคนมีวอนในวันนั้นนะเป็นเรามีวอนแล้วเราแบบอยากให้มันเกิดขึ้นอ่ะเราก็คงจะแบบไปคอเคลียร์ก็จะไปคอเคลียร์สมมติเขานอนหันหลังแล้วก็คงจะแบบนอนไปสายไปกอดไปอะไรแบบเอาไปตัวเราให้น่าชิดกันมากที่สุดเขาก็จะรู้แหละแต่เป็นคนไม่แบบอยู่ๆไปถึงแบบผลักผู้ชายหรือว่าจูบ now ยูมีnow ขออมหน่อยต้องลีลาอันนั้นอาจจะนานๆทีไม่เคยเกิดขึ้นนะนานๆทีอาจจะนานๆทีพี่ว่าพี่มาลมมากกว่าไหมตอนดื่มแอลกอฮอล์หรือประมาณเท่ากันถ้ามีแอลกอฮอล์มันจะกล้ามากขึ้นเลยมันจะทำให้กล้าทำอะไรกล้าพูดกล้าอะไรมากขึ้นอาจจะกล้าแบบกล้าแต่งตัวโอ้ my god เคยแต่งอะไรอ่ะเป็นมาหมดแล้วจริงเหรอสมมติเป็นพยาบาลอย่างนี้เป็นแล้วเป็นตำรวจเป็นเลขาเป็นนักเรียนเกาหลีนักเรียนญี่ปุ่นเป็นมาหมดแล้วว่าคือเราเคยซื้อของขวัญให้แฟนเราเป็นแบบเคยได้ยิน7 วัน 7 ทรงไหมผมอ่ะอันนี้ก็เป็น7 วัน 7 อาชีพเพราะเราก็คบกับแฟนมานานไงมันก็ประมาณ7-8 ปีแล้วเราก็ควรจะหาอะไรที่มันแบบทำให้เซ็กของเราไม่น่าเบื่อนะแล้วเขาก็ชอบด้วยเขาไม่ได้อยากได้ของขวัญอะไรที่แบบกระเป๋าตังค์รองเท้าอะไรเขาก็ไม่อยากได้แล้วเขาอยากให้แฟนมีอาชีพใหม่มีอาชีพใหม่แล้วเขาก็จะได้ตื่นเต้นกับมันได้สนุกกับมันแล้วเราก็สนุกกับมันด้วยก็เป็นทุกอาชีพแล้วจ้าอยากให้เป็นอะไรบอกมาเลย Fun fact แก
การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จะช่วยกระตุ้นอารมณ์ทางเพศได้จริงเหรอ ตอบได้เลยนะคะว่าอาจจะมีส่วนช่วยค่ะ เพราะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยจะไปกระตุ้นระบบไหลเวียนของเลือด เรียกอารมณ์ทางเพศได้เป็นอย่างดีค่ะ แถมจุดสำคัญนะคะก็น่าจะเป็นการลดความอายแล้วก็ความเครียดลงด้วยค่ะ แต่ไม่แนะนำให้ดื่มแอลกอฮอล์มากจนเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเมาเนี่ยเราก็อาจจะหมดแรงก่อน หรือ 2 ไก่ไม่ขันแล้วก็ 3 ค่ะ เราไปมีเซ็กส์โดยที่เราไม่ตั้งใจ หรือเราไม่คิดดีๆนะคะ หรือว่าเราไม่ป้องกันเนี่ยก็สามารถมีปัญหาตามมาได้ค่ะ มีอะไรที่อยากทำไหมในชีวิตที่เกี่ยวกับเซ็กซ์ที่แบบยังไม่เคยลองเป็นแฟนตาซีแฟนตาซีไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นนะ ยังไม่เคยมีกับฝรั่ง เลยเหรอ เลย ต่างชาติหรือฝรั่งแบบฝรั่ ต่าง งชาติแบบฝรั่งเลยแต่ แบบเกาหลีญี่ปุ่นอย่างนี้ก็ไม่มีเหรอ ก็ยังไทยแลนด์โอลี่ไทยแลนด์โอลี่ยังเลย แต่คุณจะเปิดใจไหมถ้าเกิดในอนาคตมีโอกาส ก็ไม่ได้ปิดไง เออ แต่ ใช่ มันยังไม่เจอไงจะบอกว่ากับผู้หญิงกับทอมกับฝรั่งกับอะไรเนี่ยไม่ปิดเลย แต่คือมันยังไม่เจอ ยังไม่เคยโอเค ยังไม่ได้มีโอกาส พี่รู้ไหมว่าพี่เป็นคนที่มีเซ็กซ์อ p พ a l สูงหนูรู้จักพี่ครั้งแรกอะเป็นเรื่องผู้ชายเล่า จริงเหรอ สุดท้าย เล่าสิ โอเค มีผู้ชายฉันคนหนึ่งเพื่อนฉันเป็นฝรั่งเขาชอบเธอเขาไปเจอเธอในคลับเพราะเธอโดดเด่นมาก จริงเหรอ ใช่แล้วเขาพยายามจะจีบเธอ แล้วแบบอยากจะไปจีบเขาแล้วตอนนั้นพี่มีแฟนแล้วอะไรเงี้ยเขาเลยจีบไม่ได้หรืออะไรสักอย่างอะแต่นั่นแหละคือความโดดเด่นของเธอ เมื่อเธออยู่แบบ having fun แล้วเธอก็แบบอยู่เป็นตัวของเธอแต่มันโดดเด่นมากแล้วมันดึงดูดเพศตรงข้ามมากเซ็กซ์อ p พ a l สูง ว้าวขอบคุณนะเขินอะ แล้วอยากรู้ว่าพี่มีวิธีการโปรยเสน่ห์ไงพี่ว่าในการดึงดูดคน อาจจะไม่จำเป็นว่าต้องเป็นเซ็กซ์เสมอไป เข้าใจพี่ว่านะคนนะชอบผู้ชายชอบบอกว่าชอบเวลาเราอยู่กับเพื่อนเพราะเราเป็นตัวของตัวเองเราไม่แอบเราเต็มที่สุดก็สุดเต้นก็เต็มที่เมาก็เต็มที่ไม่มีมาแบบแอบใส่ชนแก้วจิบอะไรเงี้ยไม่มีก็คือบ้าก็คือบ้าไปเลย เพราะฉันเห็นแบบที่โรลลิ่งราวประมาณ3 วันที่แล้วนะคะ มาแล้วอยู่ๆก็เต้นอย่างนี้ แล้วพอฉันเดินไปเดินตามมานะคะไปอยู่ที่โต๊ะแล้วแบบเราไปเดินกันดีกว่าอย่างเงี้ย ไปเดินเล่น คอนเซ็ปต์ในการเดินเล่นไม่ว่าจะในคลับหรือในปาร์ตี้นั่นคืออะไรรู้ไหมไปเดินดูของว่าตลาดนี้มันมีอะไรน่ากินบ้าง เดินวนทั้งแบบ ติชาไปเดินเล่นกัน ใช่แล้วเราได้ไปเดินเล่นกันจริง ๆ แบบไปดูโต๊ะนี้ไปอยู่แบบไปแวะทุกโต๊ะเลยอะ จริงเป็นกระสอเลยอะ ไม่สวัสดีทุกคน หลังจากที่อยู่มีความสัมพันธ์ที่ยาวนานแล้ว มีเทคนิคการ move on ไหมสำหรับสาวๆเนี่ย คือก่อนที่เราจะจบความสัมพันธ์กับใครก็ตาม เราต้องให้ตัวเองมันสุดแล้วถ้ามันสุดแล้วอ่ะมันจะ move on ง่ายมากเลย เพราะมันไม่ต้องมานั่งเสียดายว่าอุ้ยเหลืออีกอย่างหนึ่งที่ยังไม่เคยทำหรือพยายาม ทำให้ตัวเองไปอยู่ถึงจุดที่แบบกูไม่มีเขาก็ได้ มันจะง่ายมาก เพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนมาปรึกษาทะเลาะกับแฟนหรืออะไรเราจะบอกว่ามึงเอาให้สุดก่อนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวเราก็เป็นหมาเดี๋ยวมันก็ดีกันเคยเป็นหมากี่รอบในชีวิต โอ้โหนับไม่ถ้วนรอบหลังๆเลยบอกเลยอย่าเลิกนะอย่าเลิกไปแบบคบต่ออดทนต่อไปปิดหูปิดตาต่อไปเอาให้สุดสุดวันหนึ่งมันจะออก จะไปเองเลยพี่มีคำแนะนำสำหรับคนที่อยากออกมาแต่กลัวแล้วยิ่งเป็นผู้หญิงนะใช่ว่าผู้หญิงจะอยู่ในจุดที่แบบว่าแล้วลูกเราจะเป็นยังไงแล้วถ้าเกิดเขาต่างคนไปมีพ่อใหม่แม่ใหม่แล้วจะดีกันไหมอะไรเงี้ยมันมีความคิดหลายอย่างอ่ะพี่มีอะไรจะพูดไหมคะเราดิวกับพี่เพชรอะรักลูกมากธงหลักของเราคือลูกเพราะฉะนั้นพอเราเลิกกันแล้วอะเรายังเป็นทีมเดียวกันอยู่เรายังต้องแบบเราจะทำยังไงให้ลูกไม่ขาดเรายังคุยกันเรื่องลูกทุกวันเรายังไปรับไปส่งลูกทุกวันเรายังอยู่บ้านเดียวกันแม้จะไม่ได้นอนด้วยกันแต่เราก็ยังแบบให้ลูกได้อยู่กับทั้งพ่อทั้งแม่เพราะฉะนั้นการทำให้ relationship ระหว่างนิวกับพี่เพชรมันยังดีอยู่เนี่ยมันสำคัญมากซึ่งจริงๆปกตินิวไม่เป็นเพื่อนกับแฟนเก่านะเลิกคือเลิกไม่ตัดคือตัดจบแต่พอมันมีลูกอ่ะมันไม่ได้แหละเราต้องเอาธงของเราต้องยึดธงเราไว้เสมอจะอีโก้จะอดีตเป็นยังไงใครทำแย่ยังไงก็ไม่เกี่ยวแหละเพราะตอนนี้เราเป็นทีมกันแหละเราเป็นพ่อแม่ลูกแหละอย่างอยากจะบอกเลยว่าการอดทนอยู่เพื่อลูกเนี่ยแต่ตัวเองไม่มีความสุขมันทะเลาะกันหรืออะไรลูกรู้สึกลูกรับรู้อารมณ์ที่คุณมีลูกรับรู้หมดเลยเราก็ต้องนึกถึงตัวเองด้วยไม่ใช่ว่าไม่ได้อดทนลูกจะขาดพ่อแม่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่คือตัวเองนั่งร้องไห้ทุกคืนไม่มีความสุขแล้วก็ลูกก็เห็นมาพูอะไรเงี้ยลูกไม่มีความสุขหรอกแล้วทำยังไงกับเรื่องความอิจฉา
เหมือนกับสมมติระหว่างตอนมีแฟนก็ได้เราเคยไหมเหมือนกับว่าเรารู้สึกว่าเราหึงหรืออิจฉาเนี่ยเราควบคุมความรู้สึกนี้ยังไงหรือมีข้อคิดอย่างนี้ยังไงคะเธอมองกลับ ไม่ ไป ได้อิจฉาแต่ขี้หึงเป็นคนขี้หึงมาก Fun fact รู้ไหมคะ มีอาการหึงอยู่ประเภทหนึ่งที่เรียกว่า Othello syndrome หรือการสร้างจินตนาการว่าคนรักของเราเนี่ยกำลังนอกใจ โดยที่เราจะเชื่อเซนส์ของตัวเองมากกว่าความเป็นจริงค่ะ บางคนนะคะถึงขั้นลุกล้ำความเป็นส่วนตัวของอีกฝ่ายค่ะ เช็คโทรศัพท์ สะกดรอยตาม หรือแม้แต่ไม่ยอมให้มีเพื่อนต่างเพศ บางรายนะคะ ก็หนักถึงขั้นคิดแผนการแก้แค้นคนรักเอาไว้ล่วงหน้าก็มีค่ะ ผู้เชี่ยวชาญนะคะสันนิษฐานว่าสาเหตุของ Othello syndrome เนี่ยน่าจะเกิดจากปมในใจในวัยเด็กค่ะ อาจจะถูกเลี้ยงดูในครอบครัวที่เอาแน่เอานอนทางอารมณ์ไม่ได้ หรือเคยเห็นคนที่ตัวเองรักเนี่ยถูกนอกใจนั่นเองค่ะ สมัยก่อนนะ ตอนคบพี่เพชรอะก็คือหึงมากเพราะพี่เพชรเขาค่อนข้างตัวจีไงเธอ แย่ แม่งโอ้โหสาวเป็นกุลุดนั่นแหละ เราก็เลยหึงมากระแวงมาก หึงเลยว่า เช็คโทรศัพท์สมมติถ้าขึ้นรถไม่ได้ไปไม่เจอเขาตอนนั้นขึ้นรถนะเช็ครถอุ๊ยผมใคร อย่างนั้นเลย เทียบกับ46ตัวเองใช่ของกูปะวะไอ้ชี้นี่มันยาวอะไรเงี้ยนี่ผมใครเป็นอย่างนี้เลย ตอนเด็กๆฉันน่ากลัวกว่านี้อีกนะ อ๋อเหรอ ห้ามดูหนังโป๊ะ อ้าวอ่ะแล้วโอเค ตอนเด็กๆอ่ะ งั้นคำถามทำไมก่อนแล้วจะถามว่าทำไมถึงเป็นจุดเปลี่ยนด้วยทำไม ก่อนไม่อยากให้รู้สึกไปจินตนาการว่ามีอะไรกับคนอื่นต้องจินตนาการ คือนี่คือฉันคือที่หนึ่ง ฉันคือคน หลับ เดียว ตาก็คือต้องคิดถึงฉันชักว่าวก็คิดแต่ถึงฉัน ใช่ ห้ามชักว่าวกับคนอื่น มันเป็นคนใน USA เป็นแบบพรสาตรงนั้นที่ไม่มีวันเจอก็ห้าม เกลียดตัวเองมากตอนนั้นนะเป็นไรอ่ะมึงย้อนไปแล้วมันแบบ เป็นไรอ่ะ ไม่ก็ตอนนั้นแบบความสำคัญ เรา ของ ยังไม่คิดถึงเลยเข้าใจป้ะเรายังไม่ได้คิดถึงแฟนเราเลยบางทีตอนที่เราแบบ โอ้ย เรามีสิทธิ์อะไรไปสั่งให้เขาคิดถึงล่ะ ผ่านมาจุดนี้สมมติถ้าเกิดเรามีความสัมพันธ์หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วแฟนเราดูหนังโป๊เราจะโอเคไหมในวันนี้ โอเคสิ เพราะอะไร มันเป็นเรื่องธรรมดา เอาเรื่องธรรมดา มันเป็นเรื่องธรรมดา ตอนนั้นไม่ใช่เรื่องธรรมดา ไม่ใช่เรื่องธรรมดาตอนนั้นคือการนอกใจ คุณดูหนังโป๊คนอื่นคุณคือนอกใจฉัน เข้าใจเพราะว่ามันจะมีเหมือนกับว่าเรารู้สึกห่วงของเรา เราไม่อยากให้คนของเราไปชอบใครแล้วแบบด้วยของตัวของเราเป็นตัวจี๊ดคนที่เราชอบเราเลือกมา ใช่ มันก็มีคนเข้ามาหา เล่นกับไฟเองไง ผู้หญิงกับร่างกายของตัวเอง พี่ว่ามันมีปัญหาในสังคมมันมีอะไรบ้างที่เขามีเกี่ยวกับผู้หญิงในร่างกายของเขา เช่นเหมือนกับว่าพี่ว่าอย่างแรกก็คือแบบผู้หญิงคือคนจะว่าอุ้ยแต่งตัวโป๊เกินไป หรือแบบลักษณะไม่เป็นกุลสตรี เราว่ามันอยู่ที่กาลเทศะแหละเราคงไม่แต่งตัวโชว์นมใส่ชุดว่ายน้ำไปเดินวัด เข้าใจปะมันอยู่ที่กาลเทศะแต่ถ้าเราจะแต่งเซ็กซี่เต็มที่แล้วไปเที่ยวคลับหรืออะไรก็เป็นสิทธิ์ของเราขอให้เรามั่นใจในแบบการแต่งตัวของเราบางคนก็แต่งโป๊แต่ก็ไม่มั่นใจก็จะแบบอย่างเงี้ยก็ยังอย่าใส่ดีกว่า ใส่อะไรที่ตัวเองแบบรู้สึกโอเค รู้สึกมั่นใจอะไรอย่างงี้ดีกว่าพี่ให้เลเวลความมั่นใจในเรือนร่างของเธอแค่ไหน ก็เต็ม10นะคะ มันดูที่โดดเด่นไงไม่เป็นไรแต่ไร นะคะก็เราก็มันอยู่กับเรามาตั้งแต่เกิดอ่ะเข้าใจปะเราก็ควรจะรักมันที่สุดแล้วภูมิใจกับมันมากที่สุดแล้วถ้าเกิดเธอเห็นของคนอื่นนะแล้วเธอเห็นว่าเขามั่นใจอ่ะสมมติว่าฉันนมเล็กอย่างเงี้ยแต่ฉันมั่นใจอ่ะเธอรู้สึกยังไงที่ฉันเดินมาความมั่นใจของฉัน เลิศ มัน จะรู้สึกอะไรมันไม่รู้สึกติดขัดอะไรเลยในวันหนึ่งถ้าเกิดน้องไทก้าโตขึ้นเนี่ยแล้วเราต้องมี conversation กับลูกเราเรื่องของ sex education หรือว่าเพศศึกษาเนี่ยพี่ว่าพี่จะเริ่มคุยเองไงเราคงคุยแบบฟิลเพื่อนเลยทุกวันนี้ก็ยังคุยแบบฟิลเพื่อนอยู่ ลูกแม่นะเรียงไงอะฟิลไงคือแบบกล้ามันมีคือเราจะไม่ใช้น้ำเสียงแบบเด็กอะแต่นี้ก็แบบกล้าแปะกินข้าวกันหรืออะไรเงี้ยกล้ามีอยู่แล้วกล้าอาบน้ำกันกล้ามันก็บางทีมันก็พูดเรื่องนั้นอะมีดูดิมันชี้หน้ามันเด็กอะแล้วมันปวดฉี่แล้วมันตั้งอะมันชี้หน้าเนี่ยมันชี้อุ้ยกล้าชี้ทีวีกล้าอะไรอันนั้นมันชี้โอ้ของลูกแม่มันก็ดีนะที่จริง sex education อ่ะมันเริ่มได้ตั้งแต่เด็กแต่ฉันจะบอกว่าแต่ว่าเด็กอ่ะมันแล้วแต่เลเวลไหนเช่นเราก็จะบอกเขาว่าเนี่ยลูกนะถ้าเกิดอันนี้แต่งตัวแบบนี้ไม่ได้ไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยมันจะเริ่มอย่างนั้นก็คือกล้าตอนนี้4 ขวบเราจะเริ่มสอนให้หวงแหนของตัวเอง
ตอนนี้ก็คือให้หมามีเห็นได้คนเดียวกับไทก้าเห็นของไทก้าได้คนเดียว อย่าไปเที่ยวเปิดให้ใครหรือถ้าไทก้าต้องเรียนแล้วมีคนมาขอดูอ่ะห้ามให้ดูมันเป็นของส่วนตัวของเราโอเค แล้วส่วนของผู้หญิงก็อย่าไปขอดูเหมือนกันนะ จะหน้าอกจะอะไรเงี้ยมันเป็นของสงวนมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลเขาก็เข้าใจอันนี้มันก็จะเริ่มไงในสเต็ป4 ขวบสมมติว่าถ้าเกิดใน6 ขวบเขาถามว่าเด็กเกิดมาได้ไงพี่ว่าจะอธิบาย มัน ไง หาแล้ว มันเริ่มเหรอ เริ่มแล้วว่าคนเราเกิดมาทำไมถ้าตายแล้วไปไหนแล้วถ้าหมามีตายไปแล้วก้าจะอยู่ยังไง พี่ลองยกตัวอย่างการตอบด้วยหนูอยากรู้ว่ามันไปในทิศทางไหนอย่างเช่นคนเราเกิดมาได้ไงก่อนนะคนเราเกิดมาได้ยังไงบอกว่า มันมีเป็นคนมันเกิดจากความรักนะเกิดจากความรักของป๊ากับมีอยากให้ก้าเกิดมาให้ก้าอยู่ในจุกป๊ามาก่อนให้ก้าอยู่ในจุกป๊ามาก่อนมันบอกแป๊บเดียวนะไม่รู้ได้ยังไงพ่อนางเหมือนเป็นการบัฟกันว่าฉันน่ะเป็นคนท้องเขามาแต่เหมือนพ่อเขาไปบอกเขาว่าแต่ก่อนก้าไปอยู่ในท้องมามีอ่ะก้าอยู่ในจุกป๊ามาก่อนนะเหมือนเป็นการแบบไม่ยอมไหมพวกมันไม่ยอมว่าแต่ปะเพราะว่าเด็กทุกคนคือธรรมชาติมันจะรู้แล้วว่าผู้หญิงเราตั้งครรภ์อย่างเงี้ยเคยอยู่ในท้องมาม่านะอะไรอย่างเงี้ยมันสบายมาอยู่ในนั้นแล้วก่อนจะคลอดออกมาคือเด็กมันจะรู้นั้นก่อนแต่แบบพ่อเขารู้สึกว่าแบบเดี๋ยวลูกกูไม่รู้ว่าเดี๋ยวไม่รู้ว่าฉันก็รักเธอฉันก็เต็มที่กับเธอเคยอยู่ในจูฉันมาก่อนแต่พอลูกพูดอย่างนั้นก็แบบพอกล้าพูดปุ๊บก็แบบมองบนเลยใช่ในนั้นมีเด็กๆเป็นล้าน10 ล้านเป็น1,000 ล้านคนเลยแต่ว่าก้าก็ได้เข้ามาอยู่ในท้องมามีปุ๊บก้าแข็งแรงที่สุดก็มีท้องมามีก็เลี้ยงก้ามาแบบนี้ดูแลก้าให้อาหารก้าผ่านท้องก็คือบัฟกับตอนอยู่ก้ายังไม่มีชีวิตเลยนะแต่ป้าบอกก้ามีชีวิตนะกูขำสองคนนี้วันนี้นะขนาดเรื่องบอกว่าลูกเกิดมายังไงป้ากันไปป้ากันมากูปรับตลอดการชนะกันเลยคิดดูดิกูปรับตลอดการแล้วก็ถามแบบมัมมี่ตายไปอย่างนี้ก้าจะอยู่ยังไงนึกว่ามีไม่ตายหรอกมีแบบจะอยู่กับก้ายาวๆแล้วถ้ามีเดินอยู่รถชนล่ะมันจะเอาให้แม่มันตายให้ได้เว้ยว่ามันมีก็ตายแหละลูกไม่มันก็ตายแล้วแต่เขาก็บอกนะว่าถึงมามีจะตายมามีก็อยู่ในใจก้าตลอดไปนะโอ้แล้วเขาก็ร้องไห้เว้ยแล้วก็มากอดแม่อีแม่ก็ร้องไห้ตามมากอดกันก่อนนอนว่าแบบนี่เราพูดเรื่องอะไรกันไม่พูดเพราะว่ามีพี่ตอนนั้นไปถ่ายซีรีส์ด้วยกันแล้วพี่เล่าว่าไปฟังเพลงแม่ลูกอย่างเงี้ยแล้วซึ้งคิดถึงลูกตัวเองไปดูโฆษณาอะไรก็ไม่รู้ MV ชีวิตเปลี่ยนไปไหมหลังมีลูกอยากรู้เปลี่ยนในทางไหนอะจากไม่กลัวตายไม่ห่วงชีวิตก็เป็นกลัวตายอยากอยู่นานๆอยากอยู่กับลูกนานๆยิ่งลูกถามอยู่ว่าเราอยากเห็นทุกอย่างของเขาในทุกช่วงชีวิตของเขาเรียนจบทำงานแต่งงานมีลูกอยากเลี้ยงหลานอยากอะไรอย่างเงี้ยเชื่อว่าวันนี้นะคะเราได้ทั้งความรู้สาระได้รู้ทั้งเรื่องแบบว่าความสัมพันธ์ต่างๆซึ่งมันเป็น part of sex and fun นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ชอบ EP นี้นะคะก็ฝากติดตามกดไลค์ subscribe ด้วยพี่นิวก่อนจากกันไป Do you have anything to ฝากได้หมดเลยนะคะก็ฝากรายการห้องเชื่อดนะคะซึ่งทิชาก็ไปออกมาแล้วดูได้เลยนะคะแซ่บเวอร์ค่ะนั่นแหละฝากให้ห้องเชื่อแล้วก็ซีรีส์ของพวกเราouting นะคะทางช่องวิวค่ะเกี่ยวกับอะไรพูดนิดนึงได้ไหมคะคุณอดัมน่าจะแฮปปี้ใช่ความมั่วมากงั้นอันนี้รีวิวนิดนึงเพราะอะไรก็ดูเลิฟซีนกับคุณได้ทำกับเพื่อนคุณด้วยเป็นฟีลลิ่งยังไงไม่อยากทำกับมันเลยบอกพี่อดัมทำไมหนูได้คู่กับชินนะคนอื่นไม่ได้หรอเป็นเลิฟซีนกับชินค่ะกับเพื่อนก็เป็นครั้งแรกเลยก็เพราะมันเป็นเพื่อนมันเลยไม่เคยเขินอะไรแล้วความชินอ่ะมันเป็นชินอ่ะมันก็เลยไม่เขินนะไม่รู้ดิก็ฝากไว้ดูนะคะ The Outing นี่เป็นซีรีส์ของพวกเราทั้งสองคนได้อยู่นั้นฉันก็จะมีฉากเหมือนกันแต่เล่าไม่ได้เพราะว่ามีฉากเดียวมีอยู่ฉากเดียวเวลาเป็นชู้อ่ะมันสนุกปะเราจะสร้างครอบครัวไปทำไมถ้าพี่ยังเห็นแก่ตัวแบบนี้ฝากติดตามช่องพี่เขาด้วยนะคะ Popular and very fun แบบพูดเรื่องของผู้หญิงนะคะที่เรารู้สึกว่าสำคัญแล้วก็น่าสนใจมากด้วยนะคะก็ฝากติดตามค่ะโอเคค่ะใครมีคอมเมนต์อะไรนะคะที่คุยกับเรื่องนี้นะคะสามารถดิสคัสต่อด้วยความสุภาพนะทุกคนมี manners ในนี้ See you next time Bye สาวๆเคยเป็นไหมคะตอนเป็นประจำเดือนแล้วใส่ผ้าอนามัยเนี่ยรู้สึก
เปียกแฉะเลอะอับไม่สบายตัวสุดๆเลยค่ะใช่อีกทางเลือกหนึ่งมาแนะนำนะคะนี่คือถ้วยอนามัย Flow Days ค่ะเป็นถ้วยที่ทำมาจากซิลิโคนทางการแพทย์ 100% นะคะจะเป็นการพับไปอย่างนี้ใส่เข้าไปในช่องคลอดนะคะแล้วมันก็จะเปิดเป็นการรองรับเลือดค่ะไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่าเจ็บเพราะว่าซิลิโคนเนี่ยเป็นซิลิโคนนิ่มค่ะพอใช้เสร็จแล้วนะคะเราก็ดึงออกมาเทเลือดทิ้งนะคะแล้วก็ทำความสะอาดค่ะข้อดีของตัว Flow Days นะคะก็คือเป็น reusable ค่ะนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยประหยัดทั้งเงินประหยัดทั้งเวลาแถมยังลดขยะไปได้เยอะมากเลยค่ะและที่สำคัญนะคะไม่มีกลิ่นเลยค่ะเพราะว่าเลือดเนี่ยไม่ได้สัมผัสกับอากาศหรือว่าแบคทีเรียนะคะทำให้คุณเนี่ยมั่นใจได้ตลอดทั้งวันค่ะไม่ว่าคุณจะไปว่ายน้ำเล่นเต้นโยคะอะไรก็แล้วแต่นะคะใช้ชีวิตแบบอิสระแล้วก็มั่นใจกับถ้วยหน่วย Flow Days ค่ะสามารถติดตามโซเชียลมีเดียของเราได้นะคะทาง Instagram แล้วก็ TikTok นะคะ Flow Days แล้วก็ Line นะคะ @Flow Days เว็บไซต์ค่ะ myflowdays.com Flow Days live with confidence มีส่วนไหนที่เซนซิทีฟเป็นพิเศษที่ไม่ใช่จิ๋มไหมหูเซนซิทีฟหูมากใครที่แบบมาอะไรกับหูเรานี่แบบตายไปเลยแบบแต่ชอบใช่ไหมไม่ใช่แบบมาแล้วหนีแต่ว่าชอบฉันชอบตรงนี้ฉันชอบการไซส์ชอบการไซส์ที่สุดไซส์คอไซส์หูไซส์อะไรอย่างเงี้ยแล้วถามหน่อยเราไซส์คืนไหมหรือมันเป็นเขาไซส์เรามันก็ต้องมีบ้างที่โอเคแต่เราชอบแบบโดนกระทำมากกว่าถ้าเกิด